ดีค่ะวันนี้ฝนตกแรงมากเลยนะคะน้ำท่วมนครเลยค่ะดูเลยค่ะไม่มีผู้ใดความสนใจไม่มีใครรู้เพราะทำได้มีลิขสิทธิ์ดอกเพลงเนี่ย เท่านั้นเพราะฉันเป็นคนที่คนไม่รู้ นะคะ คนที่คนไม่ น้ำท่วมค่ะอันนี้มันขึ้นเทิงแล้วนะคะสามีบอกให้ถ่ายผู้หญิงให้ค่ะนิติพลน่ารักค่ะ ทั้งคืนมันยาว แต่บังเอิญไม่เห็นกล้องมันไม่ชัดสมน้ำหน้าดูนะคะโอ้โห